บริษัท MuSpace เนี่ยชื่อเต็มคือ MuSpace and Advanced Technology เรามองว่ามันเป็นบริษัทอวกาศเพราะว่ามิชชั่นอวกาศเป็นมิชชั่นที่ยากที่สุดเป็นการใช้เทคโนโลยีที่มันเป็นศาสตร์สำคัญต่างๆที่ต้องมาผสมรวมกันทางด้านของ Advanced Technology ข้างในดาวเทียมก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะมีตัวคอนโทรลพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่คอนโทรลตัว power นั้นนะครับแล้วก็มีเรื่องตัวประมวลผลต่างๆมันต้องพัฒนาเพื่อสำหรับตัว Space Mission ถ้ามีเรื่องดีมานด์หรือการมีเพนพอยต์ต่างๆในอุตสาหกรรมที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยตรงนี้เราก็สนใจที่จะ expand ตรงนี้เข้าไป cover พวกสิ่งใหม่ๆยากๆทั้งหมดครับไม่มีอะไรง่ายครับตั้งแต่เนี่ยรวมทีมสร้าง Product ใหม่จนถึงขั้นที่เราสามารถเรียกว่าจดทรัพย์สินทางปัญญาอะไรได้เนี่ยมันไม่ได้ใครมาเหมือนกับมาป้อนให้เราแล้วก็ต้อง make the right decision ที่เรามาวันนี้ได้คิดว่าน่าจะเป็น decision ที่เรา make fundamental decision ที่เรา make ถูกต้องนะครับแต่ว่ามันจะมี decision บาง decision ที่ make แล้วมันผิดพลาดได้อันนี้ก็มีการ make decision เนี่ยไปเยอะเราต้องเข้าใจว่าคือการที่เราจะเขาเรียกว่าเกาะ relevant กับอุตสาหกรรมหรือว่าสร้างอุตสาหกรรมใหม่พวกนี้ใช้แรงเยอะจะเริ่มต้นขึ้นมาก็เหมือนอารมณ์แบบหอบก้อนหินมาจะสร้างพีระมิดนะครับอันนี้ process ในการย้ายหินจากที่หนึ่งมาอยู่ที่เดียวกันทั้งหมดจำนวนเป็นพันตันเนี่ยอันนี้คือความยากของการทำอุตสาหกรรมใหม่พออุตสาหกรรมมันใหม่แล้วเกิดเป็นอุตสาหกรรมที่มันโตเร็วพอมันโตเร็วปั๊บโตเร็วมากๆเนี่ยมันก็จะเกิดการแข่งขันสูงแล้วเหมือนรถไฟที่ไปเร็วมากๆถ้าไปเร็วมากมันไม่ใช่นั่งอยู่ข้างหน้ามันต้องเกาะรถไฟไปมันยิ่งทีมใหญ่ตัวเราก็ยิ่งใหญ่ถูกไหมแรงที่เราเกาะยึดก็ต้องสูงต้องมีทำว่าต้องมีเทคนิคมีทูมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยเกาะในอุตสาหกรรมที่ไปเร็วไปแรงเนี่ยได้เร็วแล้วได้เฟิร์มและมั่นยำกว่าคนอื่นจนรถไฟไม่ไปถึงปลายทางที่หาทรัพยากรแบบใหม่ๆได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องใช้แรงอยู่แล้วถ้า day one เนี่ยจริงใช้เวลาในการคิดเรื่องโครงสร้างของอนาคตดูโครงสร้างเลยว่า5 ปี10 ปีสนับสนุนให้บริษัทเนี่ยมัน MuSpace กลายเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทเทคชั้นนำของโลกทำมิชชั่นที่ไปดวงจันทร์ได้จริงไงว่ามันต้องมีคอมโพเนนต์ไหนบ้างในช่วงสเต็ปแรกถ้าไม่มีคนเชื่อมั่นเราก็ต้องทำเองอันนี้เป็นสิ่งที่เราคือรู้อยู่แล้วแหละว่าต้องพยายามเหนื่อยเองนะครับแล้วก็เดวันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องรีคูดคนหาทีมที่ใช่อย่างเงี้ยก็อันนั้นเป็นสิ่งที่พี่ลงมือทำเป็นหลักตั้งแต่ตั้งบริษัทมาก็คุยเรื่องคนในสมการที่จะเข้ามาสร้าง MuSpace เนี่ยก็จะเลือกคนที่มีพื้นฐานที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เลือกคนที่มีขีดความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษแต่ละคนที่มารวมกันใน MuSpace เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไปในทิศทางเดียวกันนะแต่สิ่งที่เห็นได้เลยว่าตรงนี้ว่าเป็นสมการสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องของแต่ก่อนเราก็เคยพูดถึงเรื่อง passion นะครับแต่ว่าหลังๆก็เห็นว่าเป็นเรื่องของตัว commitment ต้อง commit กับสิ่งที่เราทำแล้วสิ่งที่เราทำยิ่งยากเนี่ยแสดงว่ามันก็มี impact ต่ออาจจะมนุษย์ต่อโลกเนี่ยมากอันนี้เราก็เคยคุยถึง10,000 ชั่วโมงในการทำอะไรถ้าบริษัทจะคอมมิตเนี่ยสร้างตัวดาวเทียมตัววงโคจรต่ำตัวดาวเทียมพลังงานสูงพอเราตัดสินใจแล้วเนี่ยมันไอ้วันตัดสินใจนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ว่ามันไม่ใช่แค่ตัดสินใจเพื่อเหมือนว่าให้บริษัทเราดูเทคให้ดูว่ามันเป็นเรื่องยากเรื่องอะไรเรารู้ตัดสินใจวันนั้นเนี่ยตัดสินใจวันนั้นเรารู้ทันทีเลย at least คือต้องคล็อกอินพวกเรา 10,000 ชั่วโมงเข้าไปเรื่องนี้แน่เพราะมันเป็นเรื่องยากก่อนที่เราจะคอมมิตเนี่ยเราใช้เรื่องของตัวความคิดเรื่องของ fundamental ขั้นพื้นฐานเนี่ยว่ามันเป็น the right thing to do ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็กล้าที่จะคอมมิตกับมันที่เหลือก็พอเข้าดำเนินการจริงๆก็จะเป็นเรื่องของการลงมือทำจริงละเรื่องการผิดพลาดก็จะเป็นเรื่องธรรมดายิ่งพลาดเยอะแต่เราเรียนรู้กับความผิดพลาดนั้นเงี้ยแล้วเราก็เอานำมาปรับปรุงเงี้ยมันก็ทำให้ตัวพวกสิ่งที่เราผลิตออกมาไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของ product เองหรือว่า
บริการต่างๆที่เรานำเสนอออกมาเนี่ยก็ผ่านการกลั่นกรองความผิดพลาดนั้นตัวสินค้ากับตัวบริการก็ยิ่งมีคุณภาพมากขึ้นออกมาครับดาวเทียมเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เคยเฮดโดยเจ้าใหญ่ๆนะครับแต่ก็เป็นจุดที่ว่ามี innovation ที่ยังทำได้อีกเยอะทางด้านฝั่ง Launch Rocket เนี่ยมี innovation ออกไปเยอะแล้วก็ที่เราเลือกเนี่ยก็คือว่าตัวดาวเทียมขนาดเล็กเนี่ยก็คือดาวเทียมขนาด200 ถึง 500 กิโลกรัมเนี่ยเป็นดาวเทียมที่ต้องใช้เป็นจำนวนเป็นหมื่นดวงนะครับเพราะเหตุผลก็คือมาจากการที่ต้องใช้กับทางด้านเรื่องของ connectivity นะครับแล้วก็อันนี้มีเรื่องของการสำรวจทรัพยากรด้วยตรงนี้ก็ทำให้ดีมานด์ของตัวดาวเทียมตัว small satellite เนี่ยขนาด 200-500 กิโลกรัมเนี่ยมีดีมานด์สูงแต่เราคิดไปก่อนตอนปี ประมาณ 2018-2019 ที่เราต้องทำดาวเทียมsmall satellite ที่มีพลังงานสูงอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราขยับมาปีเนี่ย2023 และปีต่อๆไปเนี่ยมันก็จะมีความต้องการในการเอาดาวเทียมที่มีพลังงานต้องยิ่งเยอะเพราะว่าในเทคโนโลยีเนี่ยพอมันเริ่ม advance เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีการ draw power อยู่เยอะมากนะนี่เป็นสิ่งที่เราเลยเริ่มต้นมาก่อนเรื่อง Spaceship เนี่ยออกมารู้สึกว่าเมื่อประมาณปี 2019 จุดสำคัญของ Spaceship เนี่ยคือตัว material กับโครงสร้างของยานอวกาศที่ต้องใช้โครงการ Spaceship เนี่ยเป็นโครงการที่ใช้เงินเยอะแต่ Spaceship เนี่ยเป็นโครงการที่เราพูดถึงยานอวกาศเป็นตัวที่เหมือนกับติดอยู่ข้างบนอีกทีนะเป็นอันที่เรียกว่าออกไปนอกโลกแล้วในเรื่องของการ conceptual design หรือว่าการพัฒนาตรงนี้ต้องบอกว่า Mu Space เนี่ยเรามีแล้วแต่ว่าต้องบอกว่ายังไม่ได้ทำโปรโตไทป์ออกมาให้เห็นกันจริงนะครับเพราะโปรโตไทป์อันหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าทั้งโปรแกรมนี้หลักเกินร้อยล้านเหรียญซึ่งมันเป็นสเกลที่มันใหญ่มากก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่เรายังไม่ได้เป็นโปรเจกต์ที่โฟกัสธงแรกของ Mu Space เนี่ยคือการเป็นผู้นำ leading ตัวเรื่องของอุตสาหกรรมอวกาศก็คือใน Southeast Asia Mu Space เนี่ยเราดีลกับ heavy industry เป็นอุตสาหกรรมที่มี barrier มีเรื่อง knowledge เรื่องmachine ต่างๆเนี่ยสูงชิ้นส่วนพลังงานก็คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราใช้ในตัวดาวเทียมเราเองแล้วก็ยังใช้ใน vehicle ต่างๆได้เช่นพวกมีทั้ง electric vehicle ทั้ง robots ทั้ง airplanes Mu Space เนี่ยมีการได้ดีไซน์ตัวชิปของเราเองเอามาใช้ในอุตสาหกรรมที่เรากำลัง tackling เองเนี่ยตรงนี้ถ้าบอกว่าพูดตรงนี้ขึ้นมาคิดว่าไซส์เนี่ยมันน่าอยู่ใน top 5 ของตัว tech company แน่นอนนะครับอันนี้ก็คือคิดว่าเป็นธงแรกเนี่ยที่ Mu Space เนี่ยจะพยายามทำตรงนี้ให้ได้ครับหวังว่าจะเห็น Mu Space เนี่ยเป็นบริษัทเทคชั้นนำในระดับภูมิภาคแล้วก็ถึงในระดับโลกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าจริงพวกเราก็เห็นการลงมือในการเตรียมการอย่างเช่นมีการประกาศเรื่องดาวเทียมวงจรต่ำที่เราเคยพยายาม engage ในตัวเรื่องของในตัวไปที่ตลาดสหรัฐอเมริกาก็มีนะครับหรือออสเตรเลียก็มีมันมีความเป็น global อยู่เราต้องการดึงเราเนี่ยเป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำนะครับแต่เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่เริ่มจากศูนย์จริงๆเริ่มจากเพียวสตาร์ทอัพจริงๆขึ้นมาถ้าเปิดอุตสาหกรรมตรงนี้ได้สำเร็จนะครับแล้วก็วางรากฐานให้กับทางเซาท์อีสต์เอเชียได้เนี่ยตรงนี้เราก็จะกลายเป็นบริษัททางด้านเทคที่มีทรัพย์สินทางปัญญาในตัวเราเองจำนวนมากประเทศไทยก็จะเข้าสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วที่มี global impact ด้วยครับเพนพอยต์ของตลาดแซตเทอร์ไลท์คือดาวเทียมมันราคาแพงถ้ามองในมุมมองของว่าเราอยากจะทำให้ประเทศเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเราก็ต้องดึงเม็ดเงินนี้กลับมาไม่พอเราก็ต้องอยากทำให้สินค้าและผลิตภัณฑ์และบริการที่มันไหลออกไปต่างประเทศซึ่งคนไทยก็มีขีดความสามารถที่จะทำได้เราแค่อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมต้องลองผิดลองถูกเราก็ต้องลองผิดลองถูกให้ถูกขั้นตอนว่าเราทำยังไงให้คอสเวลาที่เรา develop มันไม่สูงเหมือนกับต่างประเทศ